ก็เดินหนีไปไกลผู้คน ตัวอะไรเนี่ย หากเหนื่อยกายก็ล เจออะไรมาแอบนอนอยู่นี่ฮะ ใจมันผ่อนคลายหาก สบายสิ ชีวิตที่ฝัน นี่ มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไร เมื่อไหร่จะให้ปลูกต้นไม้เนี่ยฮะ พรุ่งนี้ จะต้นไม้มาลงกระถางแล้วนะ บนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมี กี้ ความสุขอยู่จริงไหม กี้ สิ่งที่ใจเราใฝ่คว้าได้มาเพราะถูกใจ